หลานพระเจ้าตากไม่ควรพลาดที่นี่วัดหน้ากลางวรวิหารกรุงเทพมหานครศาลาสุธรรมภาวนาสถานที่ประดิษฐานพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชในหลากหลายอิริยาบถทั้งทรงนั่งทรงม้าทรงยืนออกรบหรือแม้แต่อิริยาบถทรงผนวดอันสงบน่าเลื่อมใสทุกพระองค์นั้นเปล่งประกายด้วยพลังแห่งความกล้าหาญความเข้มแข็งและแรงบันดาลใจให้กับผู้ศรัทธาภายในยังประดิษฐานพระพุทธรูปปางมหาจักรพรรดิซึ่งเป็นปางที่ครบเต็มบริบูรณ์ทุกด้านเลยละจ้าผู้คนที่มากราบไหว้ที่นี่นั้นส่วนใหญ่มักจะขอพรเรื่องของปลดหนี้สินให้หมดสิ้นขอความสำเร็จในหน้าที่การงานและธุรกิจขอให้มีพลังกำลังใจที่เข้มแข็งหนักแน่นและอดทนมีชัยชนะเหนืออุปสรรคและศัตรูมาสักการะขอพรพระองค์ท่านเติมพลังใจที่นี่มีชัยชนะในชีวิตกันนะจ๊ะสาธุ